อะไรข้างล่างเหรอครับ สังเกตผมและแว่นตาอันนี้ก็จะนี่ก็คือปลาโลมาโอ้นั่นคือตัวอะไรไม่รู้เราจะมาดูข้างล่างกันก็คือโอ้ยวันนี้เราก็รองเท้าเข้าสายเข้ารองเท้าอันนี้เราจะมาไปดูตรงน้ำตกเฮ้ยโอ้ย น้ำตกอะไร เอ้ยไม่ใช่น้ำตกไปดูที่นั่นคนอังกฤษก็จะมาเยอะ คนต่างประเทศใช่ไหมร้อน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 ก็ได้ล้างเท้าวันนี้ก็ได้มาเที่ยวแล้วก็จะมาแข่งไปสนามบินเป็นแขกชาวอังกฤษดูด้านนู้นดีกว่าด้านนู้นมันเย็นกว่าไม่มีม้าด้วยดูเขาก็จะเช่าโอ้ยตอนนี้เราต้องไปล้างเท้าก่อนก่อนจะเดินทางจะไปล้างเท้าเอ้ยไม่ใช่อ่ะนี่คือมันเป็นนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนก้อนสีน้ำตาลเลยอ่ะ เป็นกบ นะ ตัวคอเยอะเลยครับใช่ใช่ กว่า ฮะ มันเยอะกว่าแต่ โอ้ยนี่ดูที่เขาเล่นทะเลกันเนี่ยเขาไม่ร้อนกันเนาะเต็มเลย ไม่ร้อนใช่หรอกนะ ทะเลมันเย็นโอ้ยนี่เราจะมา จีนไม่เล่นเหรอจีนไม่เล่นทะเลเหรอ ก็มีชุดให้เปลี่ยนแหละแต่ นี่คือทะเลหัวหินทะเลชะอำนะครับทะเลชะอำชะอำ น้ำพัดแรงมากตอนนี้เราก็ได้ล้างเท้าเสร็จแล้ว แต่ยังมีปากหอยอยู่นิดหน่อยอุ้ยเราจะให้กินน่ะโอ้ย บานาน่าโบ๊ทจีนเคยขี่มาก ไม่เคยอ่ะ ไม่เคยเลยเดี๋ยวนั้นไม่เคยเลยแม้อาจารย์ไม่เคยนิดหน่อย นะ ก็ยังเคยนะนอนเป็นที่เก่งมากแบบตัวเล็กเหมือน4 ขวบอ่ะตอนไม่ได้หนักประมาณนั้นแล้ว4 ขวบเฮ้ยแล้วมันเป็นที่เหรอ
เพราะอะไรครับ อากาศดีอากาศอุ่น อ๋อ แต่อากาศร้อนมากตอนนี้ อากาศอุ่นเหรอ ใช่ แต่ ฝ มัน รั่งจะชอบมาที่เมืองไทย เพราะอะไร เพราะว่าที่ประเทศฝรั่งมันอุ่นเอ้ยไม่ใช่มันร้อน อ๋อ นี่ม้าครับ